อืมสวัสดีค่ะวันนี้มาเล่นไมค์ครับกันอีกแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เล่นไมค์ครับมานานแล้วนะคะจะมาเล่นดะนี่กันเลยเจ้าหมานะได้เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะได้เปลี่ยนชื่อหมาเรียบร้อยแล้วทีนี้สีอะไรอันนี้ชื่อโอ้ยทำอะไรนะชื่อสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่น้องสตรอเบอรี่ค่ะส่วนเจ้าตัวสีม่วงเป็นเจ้าอะไรนะเป็นชื่ออะไรนะบูเบอรี่ตัวนั้นนี่คือชื่ออะไรชื่อชาเขียวนะคะตามสีกันเลยตามสีเลยนะคะนี่เป็นบลูเบอร์รี่อันนี้ชาเขียวว่าเราจะเป็นรสชาติล้วนๆรสชาติทั้งนั้นเลยเนาะก็จะเป็นนี่นะคะนี่ขอโกงลูกอันนี้หน่อยชอบวาร์ปไปไหนมาไหนนะคะนี่อันนี้ที่เราเก็บได้นะเป็นเนื้อไก่ค่ะแล้วก็มีเมล็ดนะคะแล้วก็มีขนไก่ค่ะเราไปฆ่ามานะแล้วมันได้อะก็อันนี้ไปบ้างนะไม่เอาหมดนะเอาประมาณ10 อันพอนี่ต้นไม้นะคะต้นไม้อะไรด้วยนะคะที่นี้ด้วยมีไฟนะคะเต็มแล้วนะคะชาเขียวรังสวยมากเลยเอาให้ได้เลยเดี๋ยวจะแก้ไขคืนให้ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โหมดอะไรนะ Survivor วันเลยนะคะไปเลยโอเคค่ะเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด Survivor แล้วนะคะโอ้ไม่ก็ลืมเอาออกจากตัวนะก็ช่างมันเรามีไฟไหมอ่ะน่าจะมีเนาะเพราะจำไม่ได้ว่ามีอยู่ในหีบใช่มีนี่ค่ะไฟจะทำเป็นมังกรที่สว่างนะคะนี่จะทำให้น้องชาเขียวแล้วกันค่ะน้องชาเขียวเลยนะคะอันนี้นะก็จะเป็นรอดเลยนะคะจุงเชือกไว้ถ้าไม่นั้นเขาจะออกจากประตูได้นะคะออกยังไงเพราะว่ามันมีที่เหยียบอย่างนี้นะคะคงเข้าใจกันนะคะคือว่าธันวาทำให้นะ
เดี๋ยวจะทำให้ให้น้องบลูเบอร์รี่ก่อนเนาะฟักทองของน้องบลูเบอร์รี่เสร็จแล้วเดี๋ยวนะคะวันนี้น้องเกดไม่อยู่นะเดินไปเดินไปที่ตัวเองสิอย่ามาเล่นตรงนี้เข้าใจไหมจะฆ่าให้ตายเลยนั่นแหละอย่าดื้อฉันจะตีให้แกตายเลยฉันไม่ได้ผิดอะไรนี่เฮ้ยวันนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะเอาก็ดูเชอรี่สิเชอรี่มันใช้ไม่ได้แล้วจะไปป้องกันเขาทำไมแต่ที่เขาดื้อก็ชาเขียวสงสัยบลูเบอร์รี่เพราะชาเขียวชอบบลูเบอร์รี่หรอไม่รู้เลยว่าจะคือชอบบลูเบอร์รี่ก็ดีนะที่ชาเขียวบอกว่าเผยความลับออกมาเป็นจริงนะคะก็ชาเขียวกับใครวะลืมละชาเขียวกับใครวะลืมละใช่ชาเขียวกับบลูเบอร์รี่นะคะเป็นแฟนกันแล้วนะคะเป็นแฟนกันแล้วแต่ลูกออกจากฟาร์มแล้วไหวไม่ไปวะไม่ได้มันเต็มแล้วนะคะถ้าดูกันอันไหนใส่ได้บ้างใช่ค่ะนี่นะคะอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรจะทิ้งมันนะคะทิ้งอะไรทิ้งลงตรงนั้นเลยนะคะประตูหายค่ะว่าเราได้เปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยอยากจะมีลูกฉันว่าแกสองคนอยากจะมีลูกกันอีกไหมอยากไหมเดี๋ยวฉันไม่อยากอยากสิใครก็อยากมีลูกกันทั้งนั้นแหละตัดสินใจใช่ไหมฉันจะปล่อยเชือกเธอแล้วฉันก็จะให้กระดูกเธอกินไหมทำไมเธอกินไม่ได้เธอนั่งไปเถอะฉันเอาเธอใส่เชือกเหมือนเดิมดีกว่าที่เดิมเลยไว้จะฆ่าตะกอนนะคะเขาจะกินกระดูกไหม
ำไมเขาดื้ออย่างนี้บลูเบอร์รี่มันกินไม่ได้วะโอ้นี่เป็ดเราจะลองเปลี่ยนมาเป็นเนื้อแทนนะคะกินเนื้ออะไรเอ่ยไม่ได้เล่นไหมคะมาหลายปีแล้วก็ต้องลืมกันบ้างนะคะไม่รู้เหมือนกันนะก็คือไม่รู้อะไม่รู้คือไม่รู้นะคะพอมาแล้วก็จะไปทิ้งขยะเอาอีกใช้ตอนหลังนะคะอันนี้ทิ้งให้หมดเลยนะคะสตรอเบอรี่เป็นเชอร์รี่ดีกว่าไหมงั้นก็ขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย